อยู่กับ Digital Break Time Podcast จริงจังกว่าที่คิดแล้วก็ซับซ้อนกว่าที่เห็นถ้าใครได้อ่านชื่อของพอดแคสต์แล้วก็น่าจะรู้แล้วว่า EP นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรกันนะครับแต่ว่าที่เกริ่นนำด้วย2ประโยคข้างหน้าเนี่ยก็คือมันเป็นสิ่งที่เข้ามาในหัวผมตอนที่เริ่มทำ SEO Content ลดเป็นครั้งแรกนะครับเพราะว่าพอไปศึกษาไปหาข้อมูลมาเนี่ยการทำ Content SEO เกี่ยวกับรถอ่ะมันมีความแตกต่างจากธุรกิจอื่นอยู่พอสมควรเลยทั้งในแง่ของเนื้อหาแล้วก็ในแง่ของการเลือกคีย์เวิร์ดแล้วก็อื่นๆนะครับซึ่งจริงๆทุกๆธุรกิจเนี่ยมันก็แตกต่างกันอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้อยากจะมาเล่าให้ฟังว่า Content SEO ที่เกี่ยวกับรถเนี่ยมันมีเนื้อหามันมีอะไรที่มันแตกต่างรวมถึงเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยให้การทำ SEO Content รถเนี่ยมันติดอันดับได้ง่ายขึ้นนะครับก่อนจะไปเริ่มเนื้อหาขอขายของก่อนนิดนึงว่าตอนนี้คอนเทนต์ที่ทาง Digital Break Time ทำให้กับผู้จัดจำหน่ายรถยนต์เนี่ยติดหน้าแรก SEO แล้วก็ยังขึ้นเป็นการค้นหาเป็นผลการค้นหาใน AI Search หลายๆตัวด้วยนะครับยังไงสำหรับเจ้าของธุรกิจหรือเจ้าของแบรนด์ที่กำลังมองหาโซลูชันด้าน Digital Marketing เนี่ยหรือว่าจะเป็น Content Marketing หรือ SEO เนี่ยสามารถติดต่อ Digital Break Time ได้เลยนะครับขายของเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันที่เรื่องของความแตกต่างในการทำ SEO Content ลดกับธุรกิจประเภทอื่นๆถ้าเทียบกันมันจะเป็นยังไงเนาะอันดับแรกเลยครับก็คือความคาดหวังของผู้อ่านหรือณตรงนี้เนี่ยผมจะเรียกว่า Search Intent ละกัน Search Intent ของคนที่เขาเสิร์ชหาข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์เนี่ยมันค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึงเพราะว่าการซื้อรถเนาะมันเป็นการตัดสินใจที่เราใช้เงินจำนวนมหาศาลไม่ใช่แค่แบบซื้อของ 10-20 บาทคนอ่านส่วนใหญ่เขาจะเปรียบเทียบข้อมูลแบบอย่างละเอียดมากก่อนตัดสินใจครับเวลาเซิร์ชถ้าลองนึกเป็นตัวเราอะครับบางทีเราก็จะเซิร์ชว่ารุ่น A เทียบรุ่น B รุ่น B อัตราสิ้นเปลืองรุ่น B เครื่องยนต์อะไรเงี้ยครับมันจะมีความซับซ้อนของการเซิร์ชมากๆแต่ว่าโดยรวมแล้วอะมันมีข้อมูลเบื้องต้นที่คนเสิร์ชเขาอยากรู้เวลาเสิร์ชก็มักจะมีสเปครถรุ่นย่อยก็คืออยากจะรู้ว่าสเปครถเป็นยังไงแล้วก็แต่ละรุ่นย่อยเนี่ยมันมีความแตกต่างกันมากแค่ไหนอย่างที่2ก็คือความแตกต่างจากปีก่อนหรือว่าโฉมก่อนหน้าครับว่ามีอะไรปรับปรุงใหม่บ้างไฟหน้าเหมือนเดิมไหมเปลี่ยนไปหรือเปล่าหรือว่าพื้นที่ภายในห้องโดยสารมีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยครับแล้วมันก็คุ้มกับเงินที่เขาต้องการจะจ่ายไหม3ก็คือรูปของตัวรถแล้วก็ออปชันสีที่มีให้เลือกครับเพราะว่าเวลาที่เซิร์ชอะบางทีเขาอาจจะรับรู้ข่าวสารจากโบรชัวร์จากอะไรมาบ้างแล้วแหละว่ามีสีนั้นสีนี้รูปทรงเป็นแบบนี้แต่ว่าเขาก็ต้องมาเซิร์ชดูอยู่ดีว่าแล้วรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงแล้วสีจริงมันเป็นยังไงเนาะลูกค้าอยากเห็นภาพจริงอย่างที่4ก็คือราคาที่มันชัดเจนครับบางทีอาจจะไปเจอป้ายโปรโมทไปเจอโบรชัวร์เขียนแบบ 4.9xxx อะไรเงี้ยหรือว่าราคาที่ยังไม่รวมส่วนลดไม่รวมนู่นนี่นั่นเขาก็อยากจะเสิร์ชหาราคาที่มันชัดเจนก่อนรวมถึงราคาของแต่ละรุ่นย่อยด้วยว่าราคาที่แท้จริงแล้วเนี่ยมันเท่าไหร่ Search Intent ที่ลูกค้ามีเหล่านี้ครับมันทำให้การค้นหาของเขามันซับซ้อนมันจริงจังแล้วก็ละเอียดมากๆนะครับแล้วเวลาที่เว็บไซต์หรือว่าคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยมันไม่สามารถตอบเรื่องเหล่านี้กับลูกค้าได้อะเขาก็อาจจะไปหาข้อมูลจากที่อื่นแทนได้อย่างที่2ก็คือเรื่องของการเลือกคีย์เวิร์ดครับก็อย่างที่บอกว่า Search Intent เขามันซับซ้อนมันละเอียดเนาะแล้วเวลาคนเขาเสิร์ชเรื่องรถเนี่ยเขาก็จะไม่ได้เสิร์ชแบบกว้างๆถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอื่นๆอย่างเที่ยวอย่างเงี้ยเราก็จะเสิร์ชแบบที่เที่ยวหน้าหนาวที่เที่ยวปลายปีใช่ไหมแต่ว่าคนที่เขาเสิร์ชเรื่องรถเขาไม่ได้เสิร์ชแบบรถน่านั่งรถน่าใช้รถน่าซื้ออะไรเงี้ยยกตัวอย่างละกันอย่างเช่นรีวิว Alphard Z เป็นคีย์เวิร์ดกับอีกคีย์เวิร์ดนึงเป็นรถ MPV 7 ที่นั่งฟังดูเหมือนมันจะแบบมันก็ใกล้ๆเคียงกันใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วอะคีย์เวิร์ดที่คนเลือกเซิร์ชอะมันเจาะจงมากๆAlphard Z ก็คือ Alphard Z เขาไม่ได้สนใจ MPV 7 ที่นั่งหรือเขาเซิร์ช MPV 7 ที่นั่งเขาก็ยังไม่ได้เจาะจงรุ่นไหนคำเสิร์ชเหล่านี้มันก็คือแสดงถึงความต้องการข้อมูลคนละแบบเลยนะครับคนที่เขาเสิร์ชคำว่ารีวิว Alphard Z อะเขาก็สนใจรุ่นนี้อยู่แล้วแต่ว่าตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อดีไหมข้อมูลเชิงลึกของมันเป็นยังไงสเปคข้อดีข้อเสียราคาส่วนคนที่ค้น MPV 7 ที่นั่งเนี่ยอาจจะยังไม่รู้เลยก็ได้ว่าตัวเองอะอยากจะได้รถแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าอยากจะได้รถยี่ห้อไหน
อยากจะได้แบบเขาก็อยากจะเสิร์ชแล้วได้ข้อมูลอยากได้ไอเดียมาประกอบกันนำไปตัดสินใจต่อมากกว่านะครับความแตกต่างอย่างที่3เลยก็คือเรื่องของการใช้รูปภาพหรือว่าสื่อที่เป็นวิชวลเนี่ยมันสำคัญมากกว่าหลายธุรกิจพอสมควรก็ลองนึกภาพว่าถ้าตัวเราเองเนี่ยนั่งอ่านแบบพวกสเปคชีตนั่งอ่านรายละเอียดแต่ว่าเราไม่เห็นภาพเราก็ตัดสินใจซื้ออะไรบางอย่างได้ยากเหมือนกันและยิ่งเป็นรถยนต์เนี่ยก็สำคัญมากๆคนที่เขาอยากจะดูข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์เนี่ยเขาก็เลยอยากจะดูรูปอยากจะดูวิดีโอประกอบด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเป็นรูปในรถมุมต่างๆแล้วก็ภายในห้องโดยสารอย่างเงี้ยอยากเห็นวัสดุว่ามันเป็นยังไงมันดีไหมมันมีสีอะไรบ้างพอพูดถึงสีเขาก็อยากจะเห็นสีของตัวถังด้วยเหมือนกันอยากรู้ว่าสีที่ตัวเองชอบมันมีไหมแล้วก็สีจริงๆมันเป็นยังไงบางทีเขาอาจจะชอบสีดำชอบสีเขียวแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าเฉดของเขียวของดำของแบรนด์นี้เนี่ยของรุ่นนี้เนี่ยมันต่างจากที่เราคิดหรือเปล่าเขาก็เลยอยากจะเห็นครับแล้วก็ต่อมาก็คืออินโฟกราฟิกหรือว่าพวกสิ่งที่ใช้เปรียบเทียบนู่นนี่นั่นนะครับเพื่อเป็นเหมือนสิ่งที่ทำให้เขาสรุปและเข้าใจได้ง่ายว่าอย่างเช่นรุ่น A รุ่น B ต่างกันยังไงเครื่องยนต์เป็นยังไงความแตกต่างจากเดิมเป็นยังไงอะไรอัปเกรดมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับการนำข้อมูลมาทำเป็นอินโฟกราฟิกมันทำให้คนสนใจมากกว่าคนที่เสิร์ชเกี่ยวกับเรื่องรถเนี่ยสนใจที่จะดูแล้วก็ที่สำคัญมันมีสิ่งที่คนอยากเห็นก็คือตารางเทียบรุ่นครับจะเทียบเกี่ยวกับแบรนด์อื่นรุ่นอื่นหรือว่ารุ่นยี่ห้อเดียวกันคนละรุ่นหรือเทียบราคาเทียบอะไรเงี้ยมันทำให้เขาช่วยให้เขาตัดสินใจได้ง่ายขึ้นและความแตกต่างที่ว่ามาทั้งหมดนี้ครับมันก็เลยนำไปสู่ความท้าทายของเราในฐานะที่เป็น Content Creator หรือว่าเป็น Content Writer เนาะที่จะต้องรับมือกับความแตกต่างนี้และมันก็เกิดความท้าทายหลายๆอย่างที่ผมต้องเรียนรู้แล้วก็ใช้เทคนิคในการรับมือเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังดีกว่าว่าความท้าทายในมุมของคนทำงานนะมีอะไรบ้างและคิดว่าควรจะรับมือยังไงอย่างแรกเลยก็คือคีย์เวิร์ดจะแข่งแรงมากครับส่วนนี้เนี่ยผมไม่ได้ไปแตะโดยตรงนะในส่วนของการรีเสิร์ชเนี่ยแต่ว่าก็ลองหาข้อมูลดูเองด้วยเพื่อประกอบการสร้างสรรค์ชิ้นงานเนาะก็พบว่าในวงการรถยนต์เนี่ยมันก็จะมีทั้งดีลเลอร์มีทั้งศูนย์ของแบรนด์เองมีทั้งเว็บไซต์รวมการขายรถมือ1มือ2เต็นท์รถอีกเพียบที่เป็นคู่แข่งทีนี้คีย์เวิร์ดที่แข่งมันก็เลยแรงมากอย่างเช่นถ้าเราจะไปแข่งด้วยคีย์เวิร์ดหลักอย่าง Toyota หรือราคารถ Honda อะไรเงี้ยเป็นไปได้ยากครับก็เลยต้องแบบใช้ในเรียกว่าการวางกลยุทธ์ในการทำ long tail บ้างในการทำ local SEO บ้างเช่นแทนที่จะแข่งแบบรถ Toyota เราอาจจะไปเล่นแบบ Toyota เอาผ่านนำเข้ามันอาจจะเจาะจงกว่าหรืออย่างเช่นจะใช้แบบเปรียบเทียบ Toyota เอาผ่านกับ Wellfly ถ้าเกิดแบรนด์เราขายแค่นี้หรืออยากจะนำเสนอแค่นี้ไม่ต้องไปแข่งกับแบบว่าคีย์เวิร์ด Toyota นะครับใช้ long tail ที่มันเจาะจงกว่าหรือจะใส่local SEO เข้าไปด้วยก็ได้อย่างเช่นนวมินทร์นู่นนี่นั่นต่อท้ายซึ่งคีย์เวิร์ดเหล่านี้การแข่งขันน้อยกว่าแต่คนที่ค้นหาก็จะมี intent ที่มันชัดเจนกว่าเนาะช่วยให้เราไม่เรียกว่าเปลืองพลังงานเปลืองทรัพยากรเปลืองงบมากเกินไปกับการทำ SEO ความท้าทายอย่างที่2ครับก็คือเนื้อหาเนี่ยจำเป็นจะต้องลงลึกแล้วก็แม่นยำมากๆก็อย่างที่บอกไปตอนต้นเลยว่า intent ของคนที่เสิร์ชเรื่องเหล่านี้เนี่ยเขาจริงจังแล้วแบบมีความซับซ้อนของการเสิร์ชการเขียนคอนเทนต์รถยนต์ก็เลยต้องมีความรู้เฉพาะทางมากๆเพื่อแสดงให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญด้วยแบบเป็นตัวจริงรู้จริงด้วยแล้วก็เพื่อเป็นการให้เขาไม่รู้สึกว่าตัดสินใจอะไรบางอย่างพลาดจากข้อมูลที่ได้มาด้วยนะครับแต่ทั้งนี้มันก็ต้องบาลานซ์ให้รู้สึกว่าภาษาเนี่ยมันเข้าใจง่ายไปพร้อมๆกันด้วยเพราะถ้าเกิดแบบมันเป็นทางการมากๆมันเหมือนแบบก๊อปวางสเปคชีตมาวางเลยเนี่ยเว็บไซต์ของเราหรือบทความของเรามันก็ดูไม่มีตัวตนดูเหมือนใครก็ไม่รู้เอาสิ่งที่มีอยู่แล้วมาแปะให้เราอ่านความท้าทายอย่างที่3ก็คือการทำคอนเทนต์ประเภทนี้เนี่ยมันไม่ควรขายตรงจนเกินไปนะครับแน่นอนอยู่แล้วแหละว่าส่วนใหญ่ที่เว็บไซต์ที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับรถก็น่าจะมีเป้าหมายในการขายแต่ว่าคอนเทนต์ที่ผมรู้สึกว่าจะดีคือคอนเทนต์ที่ไม่ต้องฮาร์ดเซลจนเกินไปเพราะว่าคนอ่านจะรู้สึกเหมือนแบบถูกบังคับนะเข้ามาปุ๊บจะต้องลงทะเบียนจะต้องติดต่อจะต้องสั่งซื้ออะไรเงี้ยครับ
มันก็อาจจะทำให้ดูแบบน่าอึดอัดเกินไปคนอ่านต้องการแบบว่าข้อมูลที่ชัดเจนข้อมูลที่ตรงไปตรงมาน่าสนใจแต่ว่าก็ต้องมีความโน้มน้าวให้เขาอยากซื้อหรืออยากทักสอบถามด้วยจะด้วยข้อมูลด้วยภาพด้วยการใช้ภาษาที่แบบเข้าใจตรงใจเนี่ยก็ต้องสอดแทรกไปด้วยเนาะโดยสรุปก็คือขายได้แต่อย่าขายตรงมากค่อยๆโน้มน้าวนะครับทีนี้ความท้าทายที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะทำให้หลายคนกังวลใจว่าจะทำคอนเทนต์ให้มันติดหน้าแรกมันยากไหมต้องวางแผนยังไงครับอันดับแรกเลยนะถ้าอยากจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับรถยนต์ให้ติดหน้าแรก SEO ครับวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจนก่อนจะเริ่มเขียนเริ่มสร้างสรรค์คอนเทนต์เนี่ยต้องรู้ให้ชัดเจนก่อนว่าคนที่เราจะเขียนเขาอ่านทำให้เขาดูเนี่ยเป็นใครเช่นคนที่เขาค้นหารถใหม่มือหนึ่งกลุ่มนี้ก็จะสนใจข้อมูลเฉพาะของแบบรถรุ่นใหม่พวกราคาพวกโปรโมชั่นการรับประกันนู่นนี่นั่นหรือเปรียบเทียบกับคู่แข่งที่ออกมาในเวลาเดียวกันหรือว่าคนที่เขาค้นหารีวิวค้นหาตัวเปรียบเทียบเนี่ยเขาก็ต้องการข้อมูลเชิงลึกต้องการดูตารางเปรียบเทียบต้องการดูอินโฟกราฟิกรูปหรือว่าข้อดีข้อเสียที่แบบจริงใจตรงไปตรงมาเนาะเพื่อให้เขาเห็นภาพชัดเจนว่าแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมันต่างกันยังไงหรือจะเป็นคนที่เขาค้นหาศูนย์ซื้อรถคือคนเหล่านี้เขามีเป้าหมายในการซื้อชัดเจนในใจละอยากซื้อรุ่นไหนอยากซื้อยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนแต่เขาอยากรู้ว่าเขาจะไปซื้อที่ไหนดีมากกว่าคนเหล่านี้ก็จะให้ความสำคัญกับดีลเลอร์ให้ความสำคัญกับข้อมูลของศูนย์นำเข้าศูนย์จำหน่ายรถมากกว่าที่จะเป็นข้อมูลของรถนะครับเป็นตัวอย่างสั้นๆนะว่าเราควรจะวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจนซึ่งก็อาจจะมีกลุ่มเป้าหมายอื่นๆด้วยแหละขึ้นอยู่กับธุรกิจของเราเทคนิคต่อมาก็คือเขียนเนื้อหาให้ลึกแต่ก็ต้องเป็นมิตรในเวลาเดียวกันคล้ายๆกับที่บอกก่อนหน้านี้ครับเนื้อหาต้องครบถ้วนต้องตรงกับ Search Intent แต่ก็ต้องอ่านง่ายด้วยอาจจะใช้เทคนิคที่แบบเราใช้กันบ่อยๆแล้วก็คุ้นเคยในการทำ bullet point ทำตารางเปรียบเทียบใส่ภาพประกอบเพื่อช่วยให้คนเข้าใจง่ายขึ้นแต่ก็ต้องไม่ลืมสิ่งสำคัญนะครับก็คือต้องระบุสเปคให้ครบถ้วนแล้วก็อธิบายด้วยภาษาที่เข้าใจง่ายต้องมีวิชวลเสริมไม่ว่าจะเป็นอินโฟกราฟิกภาพรถจริงเพราะว่าคนอ่านอยากเห็นภาพประกอบโดยเฉพาะในเรื่องรถยนต์นะครับเทคนิคต่อมาก็คือการปรับ on page ของ SEO ให้ครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็น title หรือว่า meta description เนี่ยต้องมีคีย์เวิร์ดหลักสื่อความหมายให้ชัดเจนหรือว่าจะเป็นการใช้ H1 H3 H2 ให้ถูกต้องในแต่ละจุดช่วยให้แบบ Google เข้าใจโครงสร้างเนื้อหามากขึ้นแล้วก็ดูความถี่ให้ดีๆนะครับว่ามันเหมาะสมไหมอย่างที่3ก็คือการทำ internal link เนี่ยก็ควรทำเพื่อแบบให้มันเชื่อมโยงไปยังเนื้อหาที่มันเกี่ยวข้องเช่นลิงก์จากบทความรีวิวไปบทความเปรียบเทียบลิงก์จากบทความที่เป็นแบบสเปครถเนื้อหารถไปที่บทความเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นๆรุ่นอื่นๆนะครับแล้วก็การใส่alt text ในของรูปภาพเนี่ยก็ต้องมีคีย์เวิร์ดระบุอธิบายรูปภาพให้ชัดเจนก็เป็นเรื่องปกติที่เราทำกันอยู่แล้วนั่นแหละนะในเรื่องของการปรับ on page SEO นะครับโดยสรุปเลยเนี่ยที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยข้อสรุปที่ผมได้อย่างชัดเจนมากๆจากการทำ SEO content ในสายรถยนต์เนาะก็คือมันไม่ใช่สายที่จะเขียนได้แบบชิวๆเพราะว่าคนอ่านสายนี้จริงจังกับข้อมูลมากๆแล้วก็ส่วนใหญ่กำลังจะใช้เงินจริงๆจำนวนมากกับการซื้อรถคันหนึ่งที่อาจจะเป็นรถในการประกอบอาชีพของเขารถในฝันของเขาหรือรถเพื่อครอบครัวของเขานะครับก็เลยเป็นสิ่งที่เราจะเขียนแบบง่ายๆชิวๆหรือว่าไม่จริงจังไม่ได้เลยมันก็เลยต้องทำให้เราเนี่ยแม่นยำทั้งในข้อมูลเข้าใจในคนที่อ่านแล้วก็เทคนิคในการทำนู่นนี่นั่นนอกเหนือจากนั้นก็คือการปรับปรุงตามหลักของ SEO ที่เราทำกันเป็นประจำนั่นเองนะครับเชื่อว่าถ้าเกิดทำตามนี้เนี่ยก็อาจจะติดหน้าแรกได้ไม่ยากอย่างแน่นอนก็ต้องคอยพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงบทความกันต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็เนื้อหาประมาณนี้ละกันใครอยากดูเรื่องไหนใครอยากอ่านเรื่องไหนเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วก็เกิดมีแบรนด์ไหนที่สนใจเกี่ยวกับการทำ Content Marketing Digital Marketing หรือว่า SEO เนี่ยขอขายของกันอีกรอบนึงนะครับติดต่อ Digital Break Time ได้เลยในช่องทางในเว็บไซต์หรือว่าในช่องทางตาม description ใต้คลิปใต้ podcast นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ